ถึงแม้ชาตินี้เราไม่ได้ครองคู่กัน แต่ข้าก็ดีใจ ที่เราทั้งสองได้มาพบกัน ข้าก็มาคุยเป็นเพื่อนเจ้านี่ไง ตอนกลางวันข้าเห็นเจ้าทำหน้าตาเศร้าหมอง ข้าเลยเป็นห่วงนอนไม่หลับเนอะ ยายเจ้าถึงไปนานขนาดนี้ เจ้าเพิ่งมาเจ้ารู้หรือเปล่า ว่าข้าคิดถึงเจ้าแทบขาดใจ ชายหนุ่มจากต่างหมู่บ้านนามว่ากูเดินทางข้ามเขามาเที่ยวเล่น และเมื่อเดินลัดเลาะมาถึงเรือหลังท้ายหมู่บ้าน เขาก็สะดุดตาเข้ากับไหมหยงหญิงสาวหน้าตางดงามทว่าใบหน้านางกลับดูซีดเซียวและหม่นหมองราวกับมีเรื่องอมทุกข์นางกำลังยืนเมื่อลอยไปไกลแสนไกล แม่นาง ข้าเดินข้ามเขามาไกล ตอนนี้คอแห้งนัก ขอกินน้ำจากเรือนเจ้าหน่อยได้หรือไม่ ไหมหยงสะดุ้งเล็กน้อยเหมือนเพิ่งหลุดจากภวังค์นางหันมามองกู่ด้วยแววตาเลื่อนลอยก่อนจะหันหลังไปตักน้ำและนำมายื่นให้เงียบ นี่จ้ะน้ ข้าชื่อกู มาจากหมู่บ้านฝั่งนู้นน่ะ เช่นนั้นแล้วแม่นาง เจ้ามีนามว่าอะไรหรือ ๆไหมหยงนิ่งไปอึดใจหนึ่งสายตายังคงดูเมื่อลอยคล้ายไม่อยากเสวนาด้วย ำข้านามว่าไหมยงนะ ไหมยง ช่างเป็นชื่อที่ไพเราะนัก ว่าแต่แม่นาง เหตุใดใบหน้าของเจ้าถึงดูเศร้าหมองนักเล่า มีเรื่องอันใดในใจบอกข้าได้นะ ข้าอยากจะรู้จักกับเจ้าให้มากกว่านี้นะ ไว้เดี๋ยวคืนนี้ข้ามาคุยกับเจ้าได้หรือไม่ หากเจ้าอยากจะมาก็ตามใจเจ้าเถอะ กูยิ้มกว้างอย่างพอใจ แม้นางจะดูเย็นชาและมีบางอย่างปิดบังอยู่ แต่ความงามของนางก็ทำให้เขาตัดสินใจแล้วว่า จะต้องตามตื้อให้สำเร็จให้จงได้ ตกดึกคืนนั้นบรรยากาศในหมู่บ้านเงียบสงัด กูเดินทางมาที่เรือนของไหมหยงและย่องไปเรียกนางที่ข้างฝาเรือน ไหมยง ไหมยง เจ้าหลับแล้วหรือยังอะข้ากูเองนะ ข้ายังไม่หลับหรอก ว่าแต่เจ้ามาเรียกข้ามีเรื่องอันใดลือ ข้าก็มาคุยเป็นเพื่อนเจ้านี่ไง ตอนกลางวันข้าเห็นเจ้าทำหน้าตาเศร้าหมอง ข้าเลยเป็นห่วงนอนไม่หลับนะ ขอบใจเจ้ามากนะ แต่ช่างเธอะข้าไม่อยากคุยเรื่องอันใดเลย เอาหน้าแม่นาง คุยกับข้าไปก่อน หากเจ้าไม่ชอบข้าจริงๆ ข้าก็จะไม่มาอีกแล้ว กูพยายามตื้อคุยกับนางอยู่นาน จนในที่สุดนางก็เริ่มยอมคุยกับกูทว่าน้ำเสียงของนางก็ยังคงดูเศร้าหมองไม่เปลี่ยน ไม่ใช่ว่าข้าไม่อยากมีคนรักหรอกนะ แต่ว่า หัวใจของข้านั้น แตกสลายไปหมดแล้วข้าเลยคิดว่าข้าอยากจะอยู่คนเดียวแบบนี้ไปสักพักก่อน แม่นาง ใช่ว่าผู้ชายทุกๆคนจะเหมือนกันหมดนะ แต่ละคนน่ะก็แตกต่างกันออกไป หากว่าวาสนาของสองคนนั้นตรงกัน ก็ย่อมได้มาคู่กันอยู่แล้วเนอะ ทั้งสองคุยกันไปเรื่อยๆ ดูเหมือนว่าไหมหยงก็เริ่มเปิดใจให้กูบ้างแล้ว กูหันขวับไปมองทว่ากลับว่างเปล่า ไม่มีคนเลย เขาเริ่มรู้สึกแปลกประหลาดขนลุกสู้ไปหมดทั้งตัว หมายยงฉะนั้นข้ากลับก่อนนะ พรุ่งนี้ข้าจะมาคุยกับเจ้าใหม่อีกครั้งนะ
พูดจบกูก็หันหลังเดินจากไปอย่างรวดเร็วพอกูเดินห่างจากเรือนของไหมหยงเขาหันกลับไปมองอีกครั้งกลับเจอร่างของใครคนหนึ่งยืนนิ่งอยู่ข้างฝาเรือนของไหมหยงกูพยายามปัดความกลัวและคิดไปเองว่ากูเป็นแค่ชายหนุ่มในหมู่บ้านมาแวะคุยกับนางเฉยๆหลังจากคืนนั้นกูก็ยังคงดันด้นข้ามเขามาคุยกับไหมหยงที่ข้างฝาเรือนทุกคืนความสัมพันธ์ของทั้งสองเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้นทว่ากูกลับเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างในตัวนาง ไหมยง วันนี้เจ้าไปทำอะไรมาหรือ เล่าให้ข้าฟังหน่อยสิ อย่าให้เจ้าถึง ไปนานขนาดนี้ เจ้าเพิ่งมา เจ้ารู้หรือเปล่าว่าข้าคิดถึงเจ้าแทบขาดใจ ไปนานอันใดกันแม่นาง ข้าเพิ่งจะมาหาเจ้าเมื่อคืนเองนะ เจ้าละเมอหรือเปล่าเนี่ย อย่าให้เจ้าถึง ไปนานขนาดนี้ เจ้าเพิ่งมา เจ้ารู้หรือเปล่า ว่าข้าคิดถึงเจ้าแทบขาดใจ กูรู้สึกแปลกๆว่าทำไมเขาถามอีกคำถาม แต่นางถึงตอบอีกแบบ เหมือนกับว่านางไม่ได้กำลังคุยกับเขาอยู่ ไหมยง ไหมยง เจ้าได้ยินข้าหรือเปล่าเนี่ย เจ้าคุยกับใครอยู่นะ กู เจ้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอข้าเผลอหลับไป ขอโทษเจ้าด้วยนะ กูได้แต่ยืนอึ้งอยู่ข้างฝาเรือน เขาเพิ่งคุยกับนางอยู่แท้ๆแต่นางกลับบอกว่าเผลอหลับไป อาการของนางชักเอาแน่เอานอนไม่ได้ บางคืนนางก็พูดคุยกับเขาปกติดี ยิ้มแย้มและมีชีวิตชีวา แต่บางคืนนางกลับกลายเป็นคนเม่อลอย ถามอย่างต่อไปอีกอย่าง คล้ายกับไม่ใช่ไหมยงคนเดิม แม้กูจะเริ่มรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลและขนลุกแปลกๆแต่ด้วยความรักหลงไหลที่เขามีต่อนาง เขาก็เลือกที่จะไม่สนใจและมาหานางอยู่ทุกๆคืน คืนหนึ่งด้วยความรู้สึกสงสัยและหวาดระแวง กูจึงตัดสินใจไปแอบซุ่มดูอยู่ในดงไม้ข้างเรือนของนางดึกสงัดบรรยากาศเงียบเชียบทันใดนั้นกูก็เหลือไปเห็นร่างของชายผู้หนึ่งเดินลัดเลาะมาจากความมืดท้ายหมู่บ้านชายผู้นั้นเดินตรงมาแล้วหยุดยืนอยู่ตรงข้างฝาเรือนของไหมหยงซึ่งเป็นจุดเดียวกับที่กูชอบไปยืนคุยกับนางเป็นประจำกูขมวดคิ้วความหึงหวงแล่นพล่านนึกโมโหว่าเป็นชายหนุ่มคนอื่นในหมู่บ้านมาแอบจีบไหมยงแข่งกับตนเขาจึงค่อยๆย่องฝีเท้าเข้าไปใกล้ๆอย่างเงียบเชียบพอได้ระยะกูก็ยกไฟฉายขึ้นส่องฉายไปที่ร่างนั้นทันทีแต่ทว่าภาพตรงหน้ากลับมีเพียงความว่างเปล่าชายลึกลับผู้นั้นหายวับไปอย่างไร้ร่องรอยกูเบิกตากว้างด้วยความงุนงง ไหมยง ไหมยง เจ้าหลับหรือยังอะชายคนเมื่อกี้คือใครเหรอ กูหรือ ดึกป่านนี้ จะมีเรื่องอันใดกันมาเรียกข้าทำไมนะ ชายคนเมื่อกี้คือใครหรือใยข้ามาถึงตรงนี้แล้ว ก็หายไปเลยล่ะ ข้าไม่รู้ ข้าก็เพิ่งตื่นตอนเจ้าเรียกนี่แหละ กูเองก็รู้สึกแปลกใจ มันไม่น่าที่ชายคนนั้นจะหายไปอย่างรวดเร็วเช่นนี้ แต่กูก็ช่างมัน
เขาอยู่คุยกับไหมยงไปเรื่อยจนดึกพอถึงเที่ยงคืนเขาก็ขอตัวกลับขณะนั้นก็มีบางอย่างผ่านหน้ากูไปอย่างรวดเร็วเขาสงสัยจึงค่อยๆหันไฟฉายไปส่องดูเจ้าคือใครเนี่ยเจ้ามาทำอะไรที่นี่เจ้าใช่คนที่มาคุยกับไหมยงเมื่อครู่ใช่ไหมไหมยงคือคนรักของข้า คนรักไหมยงเหรอไหมยงเนี่ยนางบอกว่าไม่มีใครนี่เจ้าอย่ามามโนเองเลยดีกว่านะ ภาพตรงหน้าคือชายคนหนึ่งที่มีใบหน้าเละเฟะเลือดสดๆไหลอาบเต็มหน้ากูเบิกตากว้างร้องลั่นก่อนจะหันหลังและวิ่งหนีไปอย่างไม่คิดชีวิตคืนต่อมากูตัดสินใจว่าจะไม่ไปหาไหมยงอีกแล้วแต่ทว่าเขาก็รักและคิดถึงนางมากเหลือเกินในที่สุดเขาก็ตัดสินใจเดินไปหาไหมยงอีกครั้งเมื่อมาถึงเขาก็ตรงไปเรียกไหมยงที่ข้างฝาเรือนเพื่อให้นางตื่นมาคุยและตัดสินใจเล่าสิ่งที่ตนเองเพิ่งเจอมาให้นางฟังไหมยงหลายๆครั้งที่ข้ามาคุยกับเจ้าข้ารู้สึกตลอดว่าเหมือนมีใครมาด้วยเมื่อคืนข้าเลยมาแอบดูแล้วข้าก็เจอชายคนหนึ่งเดินมาที่ข้างฝามาคุยกับเจ้าเขาไม่ใช่คน กูจะพูดอะไรเช่นนั้นทุกวันนี้ข้าไม่ได้คุยกับใครเลยนะข้าก็คุยกับแค่เจ้าคนเดียวเจ้าคงตาฝาดไปเองมั้ง ไม่หรอกข้าเห็นจริงเต็มสองตามันเป็นผีใบหน้าของมันน่ากลัวมากมันบอกว่ามันเป็นคนรักของเจ้านะ กูเจ้าอย่าล้อข้าเล่นนะข้ากลัวนะแถวนี้จะมีผีที่ไหนกัน ข้าไม่ได้ล้อเจ้าเล่นนะมันเป็นผีจริงๆข้าว่าคนที่เจ้าคุยด้วยต้องเป็นผีแน่ๆเลยข้าได้ยินว่าเจ้าละเมอตอบมันอยู่หลายครั้งเลยนะกูข้ากลัวจริงๆนะข้าไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วเจ้าพาข้าไปอยู่กับเจ้าเดี๋ยวนี้เลยนะไหมยงข้าเองก็ชอบเจ้านะข้าถึงมาหาเจ้าทุกคืนนี่ไงหากเจ้ากลัวเจ้าก็ออกมาเถิดเดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปอยู่กับข้าเองไหมยงไม่รอช้านางเองก็หวาดกลัวเช่นกันจึงค่อยๆย่องออกมานอกเรือนคืนนั้นเองกูได้พาไหมยงหนีกลับไปยังเรือนของตนและแต่งเป็นภรรยาตนในที่สุดหลังจากที่ทั้งสองแต่งงานกันได้ไม่นานพวกเขาคิดว่าเรื่องทุกอย่างคงจบลงแล้วคิดว่าผีร้ายตนนั้นคงไม่ตามมาหลอกหลอนอีกทั้งสองจึงใช้ชีวิตคู่กันอยู่อย่างปกติสุขแต่แล้วคืนหนึ่งขณะที่ทั้งสองกำลังนอนหลับไหลเวลาล่วงเลยจนมืดเที่ยงคืนดึกสงัดกูสะดุ้งตื่นขึ้นมาเขามองไปข้างๆทว่ากลับว่างเปล่าไม่เห็นร่างของไหมยงผู้เป็นภรรยาแล้วกูรีบลุกขึ้นหยิบไฟฉายรีบเดินออกตามหานอกเรือนบรรยากาศภายนอกมีหมอกลงหนาทึบและหนาวเย็นเยือกทันใดนั้นเขาก็ส่องไฟไปกระทบกับร่างหนึ่งยืนนิ่งงันอยู่ตรงหน้าเมียข้านั่นเจ้าหรือเปล่าเนี่ยเจ้าออกมาทำอะไรที่นี่
ไรซึ่งเสียงตอบกลับกูค่อยๆเดินเข้าไปใกล้รูปร่างและท่าทางนั้นเหมือนภรรยาของเขาไม่ผิดแน่ เมียข้าเจ้ามาทำอะไรที่นี่ เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย อะไรนะท่านพี่ข้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร เจ้าไม่รู้เหรอ ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ข้าตื่นมาไม่เห็นเจ้า เลยออกมาดู ก็เห็นเจ้ายืนเหม่ออยู่ตรงนี้แล้วอะ ทั้งสองเริ่มสัมผัสได้ถึงความผิดปกติบางอย่างที่คืบคลานเข้ามา กูไม่รอช้ารีบคว้าแขนภรรยาของตนกลับเข้าไปหลบในเรือนทันทีรุ่งเช้ากูไม่รอช้าอีกเช่นเคยรีบไปตามหมอผีมาทำพิธีที่เรือนหมอผีเริ่มทำพิธีทันที เจ้าหนุ่ม เจ้าคือผู้ใดหรือใหญ่เจ้าถึงมาพาคนของเราเช่นนี้ ท่านตา นางคือคนรักของข้า ภาพตัดกลับมาที่โลกความจริง หลังจากที่หมอผีทำพิธีถอดจิตเสร็จ ก็หันมาถามไหมยงด้วยใบหน้าจริงจัง ลูกสะใภ้เท่าที่ข้ารู้มา ชายคนนั้นบอกว่าเป็นคนรักของเจ้า ข้าขอเดาว่าเป็นคนรักเก่าใช่หรือไม่ เจ้าลองเล่ามาสิว่าเกิดอะไรขึ้น ข้าจะได้หาทางช่วยเจ้าได้ คำถามนั้นทำเอาความทรงจำในอดีตของนางหวนกลับคืนมา นางรู้มาตลอดว่าวิญญาณตนนั้นคือเขา เพียงแต่นางไม่อยากจะรื้อฟื้นพูดถึงความเจ็บปวดนี้อีก เขาคนนั้นมีนามว่าเม่ง เมื่อก่อนเราสองคนเคยรักกันมาก รักกันมากจน ไหมยงเจ้าอดทนรอข้าอีกสักหน่อยนะ ข้าจะกลับไปช่วยพ่อแม่ทำไร่ให้เสร็จ แล้วข้าจะเตรียมทุกอย่างให้พร้อม ข้าจะกลับมาหาเจ้า ข้าสัญญา ข้าจะมาพาเจ้าไปเป็นภรรยาของข้าแน่นอน ข้าจะรอเจ้าที่นี่นะ นี่เอาดิสิ เจ้ารับนี่ไป แล้วเจ้าก็อย่าลืมนะว่ายังมีข้าที่รอคอยกันกลับมาของเจ้าอยู่ รีบๆไป รีบๆกลับมาล่ะ ข้าจะคิดถึงเจ้านะ เม่งได้กลับไปช่วยพ่อแม่ตัดไม้ถ่างไร่ เพื่อเตรียมเพาะปลูกในปีถัดไป แต่แล้วมันเหมือนโชคชะตาทั้งคู่ถูกลิขิตไว้เพียงเท่านี้ ระหว่างที่กำลังตัดต้นไม้อยู่นั้น เม่งไม่ทันได้ระวังตัว ต้นไม้ใหญ่ได้หักโค่นล้มมาทับร่างของเขาอย่างจัง สุดท้ายแล้ว เขาก็ไม่ได้กลับมาหาข้าอีกเลยพอข้ารู้ข่าว หัวใจข้าก็แทบแตกสลายทำให้ข้าไม่กล้าจะรักใครได้อีก แต่ว่า หลังจากที่กูเข้ามาหาข้า กูนั้นไม่เหมือนกับชายอื่นเขาทำให้หัวใจของข้ากลับมาสั่นแรงอีกครั้ง พอรู้ตัวข้าก็เผลอรักกูเข้าไปแล้ว ตอนนั้นที่กูพูดเรื่องผีข้าก็พอเดาออกว่าต้องเป็นวิญญาณของเม่ง ที่ยังคงวนเวียนตามหาข้าอยู่ตลอดข้าก็เลยหนีมาแต่งกับกูข้าหวังว่าเขาจะไม่เห็นข้าและยอมจากไปจากข้า
ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่สักที ชีวิตที่ไม่มีเจ้า มันก็เหมือนกับร่างกายที่ไร้ซึ่งจิตวิญญาณ แม้สองขายังคงก้าวเดิน แต่หัวใจข้าได้ฝังกลบไปพร้อมกับเจ้าแล้ว น้ำตาของนางรินไหลอาบแก้ม นางรู้ดีว่าเขานั้นรักนางมากเพียงใด แต่ด้วยโชคชะตาที่ไม่อาจนำพาทั้งสองมาครองคู่กันได้อีกแล้ว ถึงแม้ชาตินี้เราไม่ได้ครองคู่กัน แต่ข้าก็ดีใจ ที่เราทั้งสองได้มาพบกัน ได้มารักกันครั้งหนึ่ง ข้าขอให้เจ้าไปดีเถอะนะ เม่ง